2 1ครับสำหรับวันนี้ทางผู้ว่าการจังหวัดสุโขทัยผมนายพิพัฒน์เอกพันธ์นะครับพร้อมด้วยท่านนายอำเภอธนยศปานขาวท่านนายอำเภอเมืองสุโขทัยท่านบุญเสริมเชยวัฒน์เกาะนะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตอกแควนะฮะแล้วก็ทางปภจังหวัดนะท่านนิติวัฒน์นิตินันทานนะครับรวมทั้งคณะนะฮะแล้วก็ทางกำนันกำนันอะไรนะวินิจเนียมน่วมครับกำนันวินิจเนียมน่วมนะฮะวินิจเนียมน่วมอันนี้วันนี้บ้านของคุณป้าชื่ออะไรนะครับสนองค่ะแต่สนองวันนี้ไปหมดเลยใช่ไหมหลังคาเนี่ยไปหมดเลยนี่ไปมาลมพัดเมื่อไหร่เนี่ยมีเนื้อที่เท่าไหร่21ใช่ไหมลมแรงมากวันที่20ลมแรงมากนะขึ้นก็21อ่ะลมแรงมากแล้วก็ฟ้าเฟ้อแล้วร้องนะท่านนายอำเภอเป็นไงช่วงนี้สถานการณ์ครับจากการที่เกิดวัฏภัยในวันที่20เนี่ยนะครับในอำเภอเมืองเนี่ยก็เกิดในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย5 ตำบลแต่ปากแควเนี่ยจะเยอะที่สุดครับปากแควเนี่ย100 กว่าหลังคาเรือนก็มีบ้านของป้าเนี่ยนะครับที่เสียหายทั้งหลังอ๋อครับแต่ทีนี้เราได้ประสานบูรณาการกำลังกันในการที่ช่วยดูแลครับผมในส่วนของการช่วยเหลือเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่20แล้วนะครับก็รายงานทางจังหวัดรายงานท่านผู้ว่าเนี่ยเสร็จก็ประสานงานกับท่านนายกอบตนะครับทุกแห่งในส่วนที่อบตช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ดำเนินการไปแต่เมื่อวานนี้นะครับผมกับท่านนายกอบตท่านกำนันเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยก็นำน้ำนะครับแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะครับที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าหากว่าทางอบตหมดเม็ดเงินนะฮะก็สามารถมาขอการสนับสนุนจากทางปภจังหวัดได้นะครับเพื่อที่จะได้ดูแลช่วยเหลือราษฎรอย่างเร่งด่วนต่อไปซึ่งขณะนี้เราก็เร่งรัดดำเนินการมุงหลังคาเกือบทุกหลังแล้วใช่ไหมฮะให้อยู่ได้ต้องเรียนท่านผู้ว่าอย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยราษฎรส่วนหนึ่งก็ดำเนินการนะครับโดยใช้งบของตัวเองเนี่ยนะครับซ่อมแซมปรับปรุงที่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบ้านของป้าเนี่ยทั้งหลังนะครับโอเคเดี๋ยวมอบของป้ามาอันนี้น้ำจากธนาคารออมสินนะฮะได้บริจาคมานะครับให้ป้าด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยป้าถือหน่อยเดี๋ยวเราลองไปเดินดูครับเสียหายหน่อยครับแล้วป้าอยู่กันกี่คนครับตอนไหนคะตอนที่ตอนลมมาเนี่ยลมมานั่นอยู่กัน4 คน4 คนมีใครบ้างอ่ะมีลูกชายใช่มีพ่อแล้วก็ฉันแล้วก็ลูกสาว2 คนแล้วหลานคนนึงอ๋อแล้วเวลาแล้วลมมาแล้วทำยังไงพอมันเปิดแล้วเราหลบวิ่งลงมายังไงกันก็วิ่งเข้าไปในบ้านเลยมันมีเขาขยักมาให้หน่อยอ๋อมีขยักไว้หน่อยก็จ้าคืนนั้นเราก็อยู่ในบ้านเลยจ้าเราไม่ลงมาข้างล่างเหรอลงมาไม่ได้แล้วกลัวข้างล่างก็กลัวมันมืดนะไฟดับด้วยอ๋อไฟดับด้วยไฟก็ดับนะอ๋อแล้วก็อยู่ทั้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นไปดูบนบ้านนี่เป็นไงป้าตัวเล็กที่นอนอยู่ข้างบนตัวเล็กตัวไหนนอนหลับนะตัวเล็กนอนหลับอันนี้วันนี้ก็น่าจะมุงเสร็จนะไม่เสร็จช่างว่างั้นนะช่างว่าจะอีกสักวันหนึ่งอะนะช่างว่างั้นเดี๋ยวต้องถามใหม่ไม่หน่อยโอเคโอ้นี่ก็นี่แหละนี่ป้าไปหลบอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้นมันยังไม่ไปอยู่เพิ่มนึงอ๋อตรงนี้หน่อยอ๋อตรงนี้หน่อยนึงครับแล้วไอ้ตรงนี้หน่อยอันนี้ก็ไปแอบบอกไปอยู่ตรงนี้เลยเพราะข้างล่างมันไฟดับร้อนมืดด้วยมืดกลัวแล้วจะเที่ยวเดินก็กลัวสายไฟอ๋อช่างวันนี้เร่งให้หมดนะเอาให้จบเลยช่วยหน่อยนะระดมกำลังกันเข้ามานะครับโอเคนี่แหละค่ะเหลือตรงนี้หน่อยเหลือตรงนี้ไว้แล้วก็อีกทีเขาก็ให้ไว้หุงหาข้าวเขาสาลมเขาสาเมตตาไปหุงหาข้าวพอไว้จะกลัวไม่เสียหายโอเคนะครับโอเคป้ามาผู้ว่ามาให้ขวัญและกำลังใจนะอันนี้เราก็ฟาดเคาะไปเดี๋ยวพ้นเคาะแล้วเราก็จะร่ำรวยรุ่งเรืองสำเร็จนะเมื่อวานนะเพอให้ซื้อหวยมาถูกหวยซื้อหวยไม่บานเมื่อวานนะเพอบอกถูกหวยโอเคนะป้าก็เดี๋ยวมีอะไรขาดเหลือก็บอกท่านในอำเภอไปช่วยกันดูแลให้มันอย่าให้มันแล้วไปเดี๋ยวลงมาแล้วเลยจะทำกันเต็มที่นะเอาให้เสร็จสักวันนี้นะเอาไปให้เสร็จระดมมาในบริหารคนมาช่วยครับนะ
ป้าไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวทางราชการจะช่วยเต็มที่ จ้ะ นะครับไหนลูกๆหลานๆอยู่ไหนเนี่ย นั่นแหละอยู่ข้างล่างก็ยืนเป็นแถวอย่างนั้นตัวเล็กๆต่ำๆนั่นแหละ อ๋อ ไม่สูงก็ครับพ่อแม่ก็ตัวใหญ่ลูกตัวเล็ก ครับครับอันนี้ที่ทำสะพานอยู่นี่คือน้ำท่วม วันนี้น้ำท่วมด้วย จ้ะกระถึงนู้นเขาสูงที่เขาสูงเนี่ยฉันต่างกับเขาจะไปไหนอะเราอยู่ก่อนอะ โอเคนะครับครับขอบคุณป้ามากขอบคุณมากโชคดีโชคดีโชคดีนะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยแล้วครับมาถ่ายรูปกันหน่อยไหมท่านอำเภอท่านลุงเสริมมาถ่ายรูปเฉยๆอันนั้นพอละนะครับ